สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูสไตล์ญี่ปุ่นง่ายๆค่ะนั่นก็คือเมนูไก่เทอริยากินั่นเองค่ะส่วนผสมไม่เยอะเลยค่ะวิธีการทำก็ง่ายมากๆเราไปดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะมาทำซอสกันก่อนนะคะเราจะเริ่มจากผสมส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยค่ะก็จะมีน้ำตาลนะคะเป็นซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นค่ะมิรินนะคะแล้วก็เป็นเหล้าสาเกค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะคนให้น้ำตาลละลายนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพักเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราผสมน้ำซอสเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไก่นะคะลงมาทอดบนกระทะค่ะจะไม่เชิงทอดให้แบบสุกเกรียมขนาดนั้นนะคะแค่แบบจีๆให้กรอบๆด้านนอกเราจะทอดให้สุกเหลืองทั้งสองด้านนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะพอไก่นะคะเริ่มสุกเหลืองทั้งสองด้านนะคะก็ราดซอสที่เราผสมไว้ลงไปค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะจนซอสนะคะงวดลงเหนียวข้นค่ะพอน้ำซอสนะคะเริ่มงวดตัวลงนะคะแล้วก็คลุกจนเคลือบตัวไก่หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะก่อนจัดเสิร์ฟนะคะเราก็โรยเป็นงาขาวคั่วค่ะให้มันหอมขึ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่เทอริยากินะคะเป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นค่ะที่ทำได้ง่ายๆจะทานเปล่าๆทานเล่นๆหรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะก็อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ